นี่คือเรื่องราวของเจ้าชายผู้เคยอธิษฐานในอดีตชาติว่าขออย่าให้ได้ยินหรือรู้จักคำว่าไม่มีจากเจ้าชายผู้เปี่ยมไปด้วยโภคทรัพย์สู่การบรรลุเป็นพระอรหันต์ผู้ที่พระพุทธองค์ยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะผู้เลิศในการมีทิพยจักษุเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในพระอนุรุทธะอรหันต์ผู้เลิศในทิพยจักษุหรือตาทิพย์ค่ะณ กรุงกบิลพัสครั้งนั้นพระเจ้าอมิโตทนะผู้เป็นพระอนุชาของพระเจ้าสุโธทนะและเสด็จอาของเจ้าชายสิทธัตถะได้พระราชโอรสอีกพระองค์หนึ่งเจ้าชายนั้นมีพระนามว่าเจ้าชายอนุรุทธะและถือว่าเป็นพระประยุรญาติใกล้ชิดพระองค์หนึ่งเจ้าชายอนุรุทธะได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีเป็นสุขุมารชาติคือมีโภคทรัพย์สมบูรณ์มีปราสาท3 หลังเป็นที่อยู่ในฤดูทั้ง3มีนางรำฟ้อนและดนตรีขับกล่อมให้ความบันเทิงอยู่เสมอวันหนึ่งเจ้าชายอนุรุทธะพร้อมกับพระญาติ5 พระองค์ทรงเล่นกีฬาลูกขลุกอยู่เจ้าชายอนุรุทธะทรงแพ้ก็เลยต้องเลี้ยงขนมประทานพระญาติทั้ง5จึงให้มหาดเล็กไปบอกพระมารดาให้จัดส่งขนมมาให้เจ้าชายและพระญาติได้เสวยกันและเจ้าชายได้แพ้ถึง3 ครั้งติดกันก็เลยต้องให้มหาดเล็กนำขนมมาให้เรื่อยๆจนกระทั่งครั้งที่4ขนมนั้นได้หมดลงพระมารดาของเจ้าชายอนุรุทธะจึงให้มหาดเล็กกลับไปบอกเจ้าชายว่าขนมไม่มีเมื่อมหาดเล็กกลับไปทูลเจ้าชายอนุรุทธะว่าขนมไม่มีเจ้าชายอนุรุทธะก็เข้าใจว่าคำว่าไม่มีเป็นชื่อขนมเพราะทรงไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีจึงให้มหาดเล็กกลับไปทูลพระมารดาว่าก็ให้นำขนมไม่มีนั่นแหละมาเถิดฝ่ายพระมารดาของเจ้าชายนั้นเมื่อได้ยินมหาดเล็กกลับมาบอกว่าเจ้าชายขอประทานขนมไม่มีนั้นไปถวายจึงทรงพระดำริว่าลูกของเราไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีเราจะสอนลูกเราให้รู้คำนั้นด้วยอุบายนี้จึงทรงปิดถาดทองคำเปล่าด้วยถาดทองคำอีก1 ใบแล้วส่งไปแต่ในระหว่างทางที่มหาดเล็กเดินถือถาดเปล่าไปนั้นเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูวังก็คิดว่าเจ้าชายอนุรุทธะนี้ได้สร้างบุญบารมีมาแต่ชาติปางก่อนครั้งที่เกิดเป็นบุรุษเห็นใจนับว่านายอันนภาระได้ถวายอาหารที่ตนกำลังจะบริโภคแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าอริ t ะแล้วได้ตั้งความปรารถนาว่าถ้าได้เกิดใหม่ขออย่าให้ได้ยินหรือรู้จักคำว่าไม่มีอีกเลยกับทั้งแม้สถานที่เกิดของอาหารก็ขออย่าได้พานพบเลยดังนั้นถ้าเจ้าชายอนุรุทธะได้รู้จักคำว่าไม่มีแล้วเราต้องถูกเทพยดาผู้มีอำนาจเหนือกว่าลงโทษแน่จึงเนรมิตขนมทิพย์จนเต็มถาดเมื่อมหาดเล็กนำถาดนั้นไปให้เจ้าชายและพระญาติและพอเจ้าชายเปิดฝาถาดนั้นออกก็ปรากฏขนมทิพย์ส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบริเวณเจ้าชายอนุรุทธะและพระญาติต่างก็เสวยขนมนั้นอย่างอร่อยฝ่ายเจ้าชายอนุรุทธะนั้นทรงพระดำริว่าพระมารดาคงจะไม่รักเราจึงไม่ทรงปรุงขนมชื่อไม่มีนี้ประทานเรามาก่อนจากนั้นก็เสด็จไปสู่พระตำหนักทูลถามพระมารดาว่าพระมารดาไม่รักลูกหรืออย่างไรจึงไม่เคยประทานขนมรสชาติอร่อยกว่าขนมใดๆในเมืองให้ลูกพระมารดาของเจ้าชายได้ฟังก็ทรงแปลกพระทัยยิ่งนักจึงหันไปถามมหาดเล็กว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรกันแน่เมื่อมหาดเล็กทูลให้ทรงทราบพระมารดาของเจ้าชายก็ทรงดำริว่าลูกของเราเป็นผู้มีบุญญาธิการเป็นแน่บุญนั้นคงทำให้มีขนมเต็มถาดจากนั้นเมื่อเจ้าชายอนุรุทธะทรงโปรดที่จะเสวยขนมไม่มีในคราใดพระมารดาก็จะส่งถาดเปล่ามีฝาครอบไปให้ทุกครั้งและจะปรากฏว่ามีขนมทิพย์ขึ้นมาทุกครั้งให้เจ้าชายเสวยในเวลาต่อมาเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงออกผนวดและตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระประยุรญาติได้เสด็จออกผนวดเป็นอันมากพระญาติอาวุโสฝั่งสักยะวงศ์เห็นว่าเจ้าสักยะ6 พระองค์นี้คือภัททิยะอนุรุทธะอานนท์ภักคุกิมพีระและเทวทัตยังไม่ได้ผนวดจึงสนทนากันว่าสักยะทั้ง6นี้มิใช่พระญาติหรือจึงมิได้ทรงผนวดเมื่อเป็นดังนั้นเจ้าชายมหานามะพระเชษฐาร่วมพระบิดามารดาเดียวกันกับเจ้าชายอนุรุทธะจึงได้ตรัสกับเจ้าชายว่าบัดนี้สักยะกุมารที่มีชื่อเสียงเป็นอันมากได้ออกผนวดตามเสด็จแต่ผู้ออกบวชจากตระกูลของเรายังไม่มีน้องจักบวชหรือว่าพี่จักบวชเจ้าชายอนุรุทธะนั้นมีโภคะสมบูรณ์แม้คำว่าไม่มีก็ไม่เคยได้ยินจึงไม่ยินดีในการบวชเจ้าชายมหานามะจึงกล่าวขึ้นว่าถ้าอย่างนั้น
เจ้าจงเรียนให้รู้จักการงานของผู้ครองเรือนเสียก่อนพี่จะสอนเจ้าจงตั้งใจฟังแล้วเจ้าชายมหานามะจึงสอนการงานของผู้ครองเรือนเป็นอันมากเมื่อเจ้าชายอนุรุทธะได้ฟังแล้วก็เห็นว่าการงานของผู้ครองเรือนยาวนานไม่มีที่สิ้นสุดจึงคิดเบื่อหน่ายในการงานก็เลยพูดกับพี่ชายว่าถ้าอย่างนั้นพี่ก็อยู่ครองเรือนเถิดน้องจักบวชเองเมื่อตกลงกันเช่นนั้นแล้วเจ้าชายอนุรุทธะจึงเข้าไปเฝ้าพระมารดากราบทูลให้ทรงทราบเรื่องที่ตกลงกับเจ้าชายมหานามะแล้วกราบทูลขอลาบวชตามเสด็จพระบรมศาสดาพระมารดาได้ฟังก็ตกพระทัยตรัสห้ามไว้ถึง3 ครั้งแต่พระโอรสก็ยืนยันจะบวชให้ได้ในที่สุดพระมารดาก็ทรงยินยอมด้วยเห็นว่าเจ้าชายอนุรุทธะนั้นเมื่อบวชแล้วได้รับความลำบากก็คงอยู่ได้ไม่นานก็จะสึกออกมาเองในครานั้นเจ้าชายทั้ง6 องค์นี้พร้อมกับนายกูสามาลาชื่ออุบาลีได้เสด็จออกจากเมืองแล้วเจ้าชายทั้ง6 พระองค์ก็ส่งเปลื้องอาภรณ์ของตนออกทำเป็นห่อแล้วรับสั่งให้นายอุบาลีกลับไปพร้อมกับนำเครื่องประดับเหล่านั้นไปเพื่อเลี้ยงชีพฝ่ายอุบาลีภูสามาลาไปได้หน่อยหนึ่งก็กลับโดยว่าพวกเจ้าสากยราชโหดร้ายถ้าเรากลับไปพร้อมเครื่องประดับเช่นนี้เจ้าสากยราชเหล่านั้นก็จะฆ่าเราเสียโดยเข้าพระทัยว่าพระกุมารทั้งหลายถูกเจ้าคนนี้ปลงพระชนเสียแล้วก็คิดต่อไปว่าสักยะกุมารเหล่านี้ทรงสละสมบัติทิ้งอาภรณ์อันหาค่ามิได้เหล่านี้เรากับถมน้ำลายทิ้งเพื่อออกผนวดก็ทำไมเราจึงทำเช่นนั้นบ้างไม่ได้เล่าอุบาลีเอาอาภรณ์เหล่านั้นแขวนไว้บนต้นไม้แล้วกล่าวว่าใครต้องการก็จงเอาไปเถิดแล้วหันกลับเดินไปหาเจ้าชายสักยะวงศ์เหล่านั้นบรรดาเจ้าชายเห็นก็ถามอุบาลีว่ากลับมาทำไมอุบาลีก็กราบทูลให้ทรงทราบและขอออกบวชพร้อมเหล่าเจ้าชายสักยะวงศ์เหล่านั้นจึงทรงพาอุบาลีภูสามาลาไปสู่สำนักพระศาสดาด้วยกันเมื่อได้เข้าเฝ้าก็ถวายบังคมพระพุทธเจ้ากราบทูลว่าขอให้ทรงอุปสมบทให้อุบาลีซึ่งเป็นคนรับใช้ก่อนพวกข้าพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้แสดงคารวะกราบไหว้อุบาลีตามประเพณีนิยมของพระพุทธสาวกจะได้ปลดเปลื้องขัตติยมานะให้หมดสิ้นพระพุทธองค์ตรัสอนุโมทนาแล้วประทานการอุปสมบทแก่อุบาลีก่อนตามประสงค์แล้วประทานการอุปสมบทแก่เจ้าชายทั้ง6 พระองค์ภายหลังเมื่อบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้วต่อมาพระอุบาลีพระพัทธิยะพระภักคุพระกิมพิละได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ภายในพรรษานั้นพระอานนท์ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบันพระเทวทัตได้บรรลุธรรมชั้นฤทธิปุตุชนอันเป็นโลกิยะส่วนพระอนุรุทธะภายหลังได้ฟังพระธรรมเทศนามหาภูริสาวิตกสูตรได้สำเร็จทิพยจักษุญาณในการตรวจดูการเกิดดับของสรรพสัตว์ทั้งหลายแต่ก็ยังไม่บรรลุธรรมขั้นสูงสุดครั้งหนึ่งพระอนุรุทธะได้สนทนาธรรมกับพระสารีบุตรและได้ตั้งคำถามว่าข้าพเจ้าได้ทำความเพียรอย่างต่อเนื่องและมีสติอยู่ตลอดมีจิตตั้งมั่นหนึ่งเดียวแต่ทำไมจิตของข้าพเจ้ายังไม่หลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงพระสารีบุตรจึงได้ให้คำแนะนำว่าขอให้ท่านเลิกใส่ใจใน3 สิ่งคือ 1. มานะความถือตัวอย่างที่2คืออุทธัจจะความฟุ้งไปในธรรมและสุดท้ายคือกุกกุจจะคือความรำคาญใจขอให้ท่านน้อมจิตใจไปในนิพพานพระอนุรุทธะได้ฟังก็นำไปปฏิบัติตามไม่นานนักก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ที่มีอภิญญาโดยสำเร็จวิชชา3คือสามารถระลึกชาติได้มีตาทิพย์รู้การเกิดและตายของสัตว์โลกและอาสวะกิเลสหมดสิ้นไปพระอนุรุทธะจะคอยใช้ทิพยจักษุญาณสอดส่องดูแลสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนยกเว้นตอนที่ท่านฉันอาหารเท่านั้นจนพระพุทธเจ้าตรัสยกย่องให้เป็นเอตทัคคะในทางผู้มีทิพยจักษุญาณค่ะในครั้งหนึ่งพระอนุรุทธะได้ใช้อภิญญาฤทธิ์ตรวจดูอดีตชาติว่าท่านทำกุศลกรรมใดไว้ถึงได้มีทิพยจักษุหรือตาทิพย์ก็พบว่าท่านเกิดร่วมชาติกับพระโพธิสัตว์มาหลายชาติได้เกิดในสมัยพระพุทธเจ้าในอดีตหลายพระองค์และได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้เป็นผู้เลิศทางทิพยจักษุในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมมุตระแล้วคำอธิษฐานก็ได้เป็นจริงในสมัยพระสมณโคดมจากนั้นเมื่อท่านตรวจดูต่อไปก็พบว่า
อีกอดีตชาติหนึ่งท่านได้เกิดเป็นคนงานเข็นหญ้าชื่อว่าอันนภาระและได้ทำงานอยู่ในบ้านท่านสุมาณะเศรษฐีซึ่งเป็นเศรษฐีใจบุญในวันหนึ่งที่นายอันนภาระได้พบพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งซึ่งเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติมายืนบิณฑบาตอยู่หน้าประตูบ้านท่านเศรษฐีก็มีจิตเลื่อมใสจึงถามภรรยาว่ายังมีอาหารส่วนของเขาเก็บไว้หรือไม่เมื่อพบว่ายังมีอยู่จึงนำอาหารนั้นมาใส่บาตรถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วอธิษฐานว่าขอให้ตนนั้นพ้นจากความลำบากและไม่เคยได้พบกับคำว่าไม่มีพระปัจเจกพระพุทธเจ้ารับบาตรแล้วตรัสอนุโมทนาจากนั้นก็เสด็จไปเทวดาที่สถิตอยู่ที่ฉัตรของบ้านสุมาณะเศรษฐีได้เห็นก็กล่าวอนุโมทนากับนายอันนภาระด้วยเสียงอันดังถึง3 ครั้งฝ่ายสุมาณะเศรษฐีเดินออกมาเห็นและได้ยินเทวดากล่าวอนุโมทนาแก่นายอันนภาระก็แปลกใจว่าตนเองทำบุญทำทานมามากมายแต่เทวดาไม่เคยได้สาธุการดังเช่นนายอันนภาระมาก่อนจึงคิดว่าการที่นายอันนภาระได้ใส่บาตรแก่พระปัจเจกพระพุทธเจ้าที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัตินั้นได้บุญมหาศาลนักสุมาณะเศรษฐีจึงขอให้นายอันนภาระยกบุญส่วนนี้ให้ตนแลกกับทรัพย์จำนวนหนึ่งนายอันนภาระไม่แน่ใจจึงวิ่งตามไปถามพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เพิ่งเสด็จไปว่าควรจะยกบุญให้สุมาณะเศรษฐีหรือไม่พระปัจเจกพุทธเจ้าได้ตรัสว่าเมื่อท่านให้บุญแก่ผู้อื่นไม่ว่าจะพันหรือหมื่นคนก็ตามให้ไปมากเท่าใดบุญก็เพิ่มขึ้นแก่ท่านประมาณนั้นแม้ท่านจะอุทิศบุญแก่ท่านเศรษฐีบุญนั้นก็ยังอยู่แก่ท่านเช่นกันเมื่อได้คำตอบแล้วนายอันนภาระจึงอุทิศบุญให้แก่สุมาณะเศรษฐีท่านเศรษฐีก็มอบทรัพย์จำนวนหนึ่งให้นายอันนภาระเป็นการตอบแทนแล้วกล่าวว่าต่อไปนี้ไม่ต้องทำงานอย่างยากลำบากแล้วจงไปสร้างบ้านเรือนและประกอบอาชีพอยู่เถิดและนายอันนภาระได้สร้างกุศลผลบุญเรื่อยมาได้ไปเกิดร่วมชาติกับพระโพธิสัตว์อีกหลายชาติหลังจากระลึกชาติว่าท่านได้เกิดเป็นนายอันนภาระนั้นพระอนุรุทธะก็เกิดอยากทราบขึ้นมาว่าสุมาณะเศรษฐีนั้นได้ไปเกิดอยู่ที่ใดจึงตรวจดูด้วยญาณก็พบว่าบัดนี้สุมาณะเศรษฐีได้มาเกิดเป็นบุตรชายคนรองของโยมอุปถากของท่านชื่อจูลสุมาณะขณะนี้อายุได้7 ปีและถ้าจูลสุมาณะบวชก็จะบรรลุเป็นอรหันต์ได้อย่างแน่นอนจึงได้เดินทางไปยังบ้านของโยมอุปถากเมื่อโยมอุปถากของท่านเห็นจึงได้รีบมาต้อนรับและจัดภัตตาหารมาถวายแต่ท่านบ่ายเบี่ยงและกล่าวว่าตัวท่านนั้นยังไม่มีสามเณรคอยรับใช้เมื่อโยมอุปถากได้ฟังจึงกล่าวว่าจะให้บุตรชายคนโตบวชเป็นสามเณรเพื่อรับใช้พระอนุรุทธะแต่พระอนุรุทธะก็ยังบอกว่าท่านไม่ต้องการโยมอุปถากจึงให้จุลสุมาณะบุตรชายคนรองบวชเป็นสามเณรพระอนุรุทธะจึงให้เตรียมการบรรพชาเมื่อจุลสุมาณะปลงผมเสร็จได้เห็นถึงความไม่เที่ยงของสังขารทั้งหลายจึงได้บรรลุอรหันต์ทันทีหลังจากบรรพชาแล้วผู้คนมักเรียกว่าสามเณรสุมาณะและสามเณรได้ติดตามพระอนุรุทธะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งขณะที่พระอนุรุทธะได้ทำการเดินจงกรมอยู่ก็เกิดอาการปวดท้องจุกเสียดเป็นอันมากทำอย่างไรก็ไม่ดีขึ้นสามเณรสุมาณะจึงถามพระอนุรุทธะว่าควรจะรักษาด้วยวิธีใดถึงจะดีขึ้นพระอนุรุทธะได้ตอบว่าอาการนี้ถ้าได้น้ำจากสระอโนดาตมาดื่มก็จะดีขึ้นสามเณรสุมาณะจึงอาสาไปนำน้ำจากสระอโนดาตมาให้พระอุปชฌาย์ของท่านได้ดื่มพระอนุรุทธะได้บอกกับสามเณรว่าจงไปบอกกับพญานาคที่ชื่อปัณณกะซึ่งรู้จักคุ้นเคยกันดีกับพระอนุรุทธะขอตักน้ำจากสระอโนดาตมารักษาอาการปวดท้องจุกเสียดสามเณรสุมาณะก็รีบรับคำแล้วหอกไปด้วยฤทธิ์ทันทีณขณะนั้นที่สระอโนดาตพญานาคปัณณกะกำลังเล่นน้ำอยู่ในสระนั้นเมื่อเงยหน้าขึ้นไปเห็นสามเณรกำลังเหาะผ่านไปก็โกรธและพานคิดไปว่าสามเณรนี้เหาะข้ามศีรษะเราไปซ้ำฝุ่นจากเท้ายังร่วงลงมายังศีรษะของเราซะอีกเมื่อสามเณรมาเจรจาขอน้ำจากสระอโนดาตก็ได้ปฏิเสธและแปลงกายให้ร่างขยายใหญ่โตขึ้นนอนขวางสระนั้นไว้สามเณรเข้าใจว่าพญานาคโกรธแต่ก็ได้ขอร้องว่าขอให้ข้าพเจ้านำน้ำในสระ
ไปรักษาอาการปวดท้องของพระอุปชฌาย์เถิดพญานาคปัณณกะเมื่อโกรธแล้วก็ไม่ยอมกลับบอกให้สามเณรสุมาณะไปเอาน้ำที่แม่น้ำคงคาแทนเมื่อเห็นว่าพญานาคปัณณกะไม่ยอมให้น้ำในสระนี้เป็นแน่สามเณรจึงว่าคงต้องแสดงฤทธิ์เพื่อนำน้ำในสระไปให้พระอนุรุทธะให้จงได้จึงกล่าวว่าพระอุปชฌาย์ของข้าพเจ้าสั่งให้นำน้ำจากสระอโนดาตเท่านั้นท่านอย่าได้ขัดขวางเลยพญานาคได้ฟังก็ยิ่งโกรธจึงท้าทายสามเณรว่าถ้าท่านคิดว่ามีความสามารถก็จงนำน้ำไปให้ได้เถิดสามเณรสุมาณะจึงเหาะขึ้นไปบนอากาศเชิญเทพพยดาทั้งหลายมาเป็นพยานในการประลองฤทธิ์เมื่อเหล่าเทพทั้งหลายสถิตอยู่เหนือสระอโนดาตแล้วสามเณรสุมาณะก็เนรมิตร่างกายให้ใหญ่โตขึ้นแล้วเหาะลงมาเหยียบบริเวณลำตัวของพญานาคจนพญานาคขนาดเล็กลงเท่าเดิมน้ำในสระอโนดาตนั้นก็กระเด็นพุ่งขึ้นมาสามเณรจึงรองน้ำได้1 ขวดไปถวายพระอนุรุทธะผู้เป็นอุปชฌาย์แล้วก็เหาะกลับไปพญานาคเห็นเหตุการณ์ว่าเป็นดังนั้นก็อับอายเหล่าเทพพยดาเป็นอันมากและคิดว่ายังไงก็จะเอาชนะสามเณรให้ได้จึงรีบติดตามสามเณรไปและกล่าวเท็จว่าถ้าแต่พระอนุรุทธะเถระสามเณรนี้นำเอาน้ำในสระซึ่งข้าพเจ้ายังไม่ได้อนุญาตให้นำมาให้ท่านขอท่านต้องอย่าดื่มเถิดแต่สามเณรสุมาณะกล่าวนิมนต์พระอาจารย์ให้ฉันน้ำเพราะพญานาคนี้กล่าวยกให้แล้วตอนท้าทายกันจึงได้นำมาพระอนุรุทธะจึงกล่าวกับพญานาคว่าอันพระอรหันต์ขีณาสพการกล่าวเท็จย่อมไม่มีแล้วก็ฉันน้ำนั้นพญานาคปัณณกะยังผูกพยาบาทสามเณรอยู่จึงกล่าวกับพระเถระว่าสามเณรนี้ไปเชิญเทพพยดาทั้งหลายมาดูการประลองฤทธิ์ทำให้ข้าพเจ้าต้องอับอายพระอนุรุทธะบอกแก่พญานาคว่าท่านจงยกโทษให้แก่สามเณรเถิดโดยสามเณรนี้มีฤทธิ์มากกว่าท่านจงเลิกโกรธเคืองและกลับไปเถิดพญานาคปัณณกะก็ยอมเชื่อฟังพระอนุรุทธะละความโกรธทั้งปวงและยอมเป็นมิตรที่ดีแก่สามเณรแล้วกล่าวว่าต่อไปถ้าหากสามเณรต้องการน้ำในสระอโนดาตขอให้บอกข้าพเจ้าจะนำน้ำในสระอโนดาตมาถวายท่านเองจากนั้นพญานาคก็กลับไปแล้วพระอนุรุทธะก็พาสามเณรสุมาณะเหาะกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้ายังพระเชตวันมหาวิหารเมื่อมาถึงพระวิหารภิกษุบางรูปไม่ทราบว่าสามเณรสุมาณะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วจึงได้หยอกล้อด้วยความเอ็นดูโดยการจับหัวบ้างพูดจาหยอกเย้าบ้างพระพุทธองค์ทอดพระเนตรเห็นกิริยาที่ไม่เหมาะสมนั้นจึงต้องการให้เหล่าภิกษุได้ทราบถึงความสามารถของสามเณรจึงตรัสว่าให้ภิกษุที่นั้นไปตักน้ำจากสระอโนดาตมาล้างพระบาทของพระองค์แต่ภิกษุเหล่านั้นทูลว่าพวกตนไม่มีความสามารถแต่สามเณรสุมาณะกลับอาสาว่าจะไปตักน้ำมาถวายแล้วก็ถือคนโทไว้แล้วเหาะไปด้วยฤทธิ์เมื่อถึงสระอโนดาตพญานาคปัณณกะเห็นสามเณรสุมาณะถือคนโทมาจึงกล่าวว่าทำไมสามเณรไม่แจ้งแก่ข้าพเจ้าเล่าข้าพเจ้าจะได้นำน้ำไปให้สามเณรสุมาณะกล่าวว่าครั้งนี้ขอมาตักด้วยตนเองเมื่อได้น้ำแล้วก็เหาะกลับไปด้วยฤทธิ์ไปถวายน้ำในสระอโนดาตแก่พระพุทธองค์ภิกษุทั้งหลายถึงได้ประจักษ์ในความสามารถของสามเณรสุมาณะจากเรื่องราวนี้ก็ทำให้พบว่าพระอนุรุทธะได้ใช้ตาทิพย์ให้เกิดประโยชน์และได้ออกอุบายให้จุลสุมาณะได้ออกบวชเป็นศิษย์ของท่านและสามเณรก็บรรลุอรหันต์เมื่ออายุเพียง7 ปีเท่านั้นครั้งหนึ่งในแคว้นโกศลพระอนุรุทธะได้พำนักในป่าแห่งหนึ่งได้มีเทพธิดานามว่าชาลินีซึ่งเคยเป็นภรรยาในอดีตชาติก่อนๆของพระเถระได้เห็นว่าพระอนุรุทธะเที่ยวแสวงหาผ้าบางสกุลที่ชาวบ้านทิ้งไว้ตามต้นไม้และพื้นดินจึงเนรมิตผ้าทิพย์3 ผืนเพื่อจะถวายแก่พระอนุรุทธะแต่เกรงว่าท่านจะไม่ยอมรับเทพธิดาจึงนำผ้าไปซุกไว้ใต้กองไม้คลุกฝุ่นโดยให้ชายผ้าห้อยออกมาเล็กน้อยพอสังเกตได้เมื่อพระอนุรุทธะเดินมาเห็นชายผ้าก็ดึงขึ้นมาดูก็ได้เห็นผ้าทิพย์นั้นจึงนำกลับไปซักย้อมและทำเป็นจีวรผ้าทิพย์นั้นมีความกว้างและยาวเป็นอันมากเหล่าภิกษุทั้ง500 รูปอันมีพระพุทธองค์ทรงเป็นประธานในการช่วยพระอนุรุทธะทำจีวรเพื่อให้เสร็จภายในวันนั้นพระพุทธองค์ทรงสนได้มีพระมหากัสสปะพระสารีบุตรและพระอานนท์ที่ทำหน้าที่เย็บจีวรเหล่าภิกษุอื่นทำการช่วยกรอได้
พระมหาโมคคัลลานะเป็นผู้จัดเตรียมสิ่งของและภิกษุที่เหลือช่วยพระมหาโมคคัลลานะกับนางเทพธิดาชาลินีช่วยกันไปชักชวนอุบาสกอุบาสิกาในหมู่บ้านให้นำภัตตาหารมาถวายพระบรมศาสดาและพระภิกษุสงฆ์การเย็บจีวรของพระอนุรุทธะสำเร็จลงด้วยดีภายในวันเดียวเท่านั้นอันหนึ่งการที่เทพธิดาชาลินีนำผ้าไปวางซุกไว้ในกองพุ่มไม้คลุกฝุ่นในลักษณะทอดผ้าบางสุกุลนั้นพุทธบริษัทได้ถือเป็นแบบอย่างในการทอดผ้าบางสุกุลและทอดผ้าป่าในปัจจุบันนี้วันหนึ่งพระอนุรุทธะได้เดินทางไปถึงณหมู่บ้านแห่งหนึ่งระหว่างทางในเมืองสาวัตถีเป็นเวลาเย็นมากแล้วในหมู่บ้านนั้นมีหญิงผู้หนึ่งได้จัดเรือนของตนสำหรับให้แขกเข้าพักพระอนุรุทธะจึงเข้าไปสอบถามนางว่ามีที่พักสำหรับให้ท่านซึ่งเป็นภิกษุพักสักคืนหนึ่งหรือไม่หญิงผู้นั้นตอบรับอันดีและนิมนต์พระอนุรุทธะให้เข้าพักแรมที่เรือนของตนอันที่จริงสตรีนั้นได้มีจิตปฏิภัทในท่านพระอนุรุทธะนางได้จัดเตียงที่มีอยู่ข้างในด้วยตนเองถวายพระอนุรุทธะแล้วประดับตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องหอมเข้าไปหาพระอนุรุทธะแล้วได้กล่าวว่าท่านเจ้าข้าพระคุณเจ้ามีรูปงามนักส่วนดิฉันก็มีรูปงามยิ่งน่าดูน่าชมทางที่ดีดิฉันควรจะเป็นภรรยาของพระคุณเจ้าพระอนุรุทธะก็สำรวมกิริยาไม่กล่าววาจาใดเมื่อนางพูดเช่นนี้ถึง2 ครั้งและเมื่อถึงครั้งที่3นางลงทุนเปลื้องผ้าออกยืนบ้างเดินบ้างรอบพระเถระแต่พระเถระก็วางนิ่งเฉยจนกระทั่งนางเจ้าของเรือนแปลกใจได้แต่อุทานว่าพระรูปนี้แปลกจริงหนอโดยปกติชายทั้งหลายมักจะมาอ้อนวอนเราหรือไม่ก็ยื่นทรัพย์ให้เรามากมายเพื่อต้องการตัวเราไปครองแต่พระรูปนี้กลับนิ่งเฉยแม้เราวิงวอนด้วยตนเองยังไม่ปรารถนาจะรับนางจึงคิดได้และรีบนุ่งห่มเสื้อผ้าและก้มลงกราบขอขมาพระเถระพระอนุรุทธะเห็นน่าสำนึกจึงกล่าวยกโทษให้เช้าวันรุ่งขึ้นนางได้ถวายภัตตาหารเมื่อเสร็จภัตตกิจพระอนุรุทธะจึงแสดงธรรมแก่นางเจ้าของเรือนจนนางเลื่อมใสกล่าวขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งตลอดชีวิตจากนั้นพระอนุรุทธะก็ออกจาริกต่อไปเมื่อเดินทางไปถึงกรุงสาวัตถีพระอนุรุทธะก็ได้เล่าเหตุการณ์นั้นให้เหล่าภิกษุฟังเหล่าภิกษุได้ฟังก็เกิดละอายทำกริยารังเกียจและติดเตียนพระอนุรุทธะเป็นอันมากที่ท่านได้อาศัยร่วมห้องกับอิสตรีจึงนำเรื่องราวไปกราบทูลพระพุทธองค์ให้ทรงทราบพระพุทธองค์จึงทรงสอบถามเรื่องราวจากพระอนุรุทธะพระอนุรุทธะก็ได้รับว่าเป็นความจริงและกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้พระพุทธองค์ทรงทราบพระพุทธเจ้าจึงทรงติเตียนแล้วจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุใดสำเร็จการนอนร่วมกับมาตุคามเป็นปาจิตตีการต่อมาในคืนที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จปรินิพพานแล้วพระอนุรุทธะและพระอานนท์ก็ได้แสดงธรรมตลอดราตรีจนถึงรุ่งเช้าและได้ปรึกษากันเรื่องพระบรมศพพระอนุรุทธะจึงได้ให้พระอานนท์แจ้งแก่มัลลกษัตริย์ในเมืองกุสินาราให้ทราบจะได้จัดเตรียมการเรื่องพระบรมศพเมื่อการจัดเตรียมการถวายพระเพลิงพระบรมศพเสร็จสิ้นก็ได้เตรียมการจุดไฟที่พระจิตกาทานแต่ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ไฟนั้นจุดเท่าไหร่ก็จุดไม่ติดมัลลกษัตริย์จึงได้ปรึกษาพระอนุรุทธะว่าเกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นจะต้องทำอย่างไรพระอนุรุทธะตรวจดูด้วยทิพยจักษุญาณจึงได้ทราบว่าเหล่าเทพเทวดาต้องการรอให้พระมหากัสสปะและภิกษุอีก500 รูปเดินทางมาถึงก่อนแล้วจึงถวายพระเพลิงพระบรมศพได้เมื่อพระมหากัสสปะและภิกษุอีก500 รูปเดินทางมาถึงและถวายบังคมพระบรมศพแล้วไฟก็ได้ลุกไหม้พระจิตกาทานนั่นเองค่ะภายหลังที่ได้มีปฐมสังคายนาครั้งแรกที่พระมหากัสสปะเป็นประธานท่านก็ได้เป็นหนึ่งในพระอรหันต์ที่ร่วมกระทำปฐมสังคายนาพระธรรมและพระวินัยด้วยค่ะภายหลังที่พระอนุรุทธะได้ดำรงสังขารมาภายหลังพระพุทธองค์ปรินิพพานช่วงหนึ่งก็ถึงการสังขารที่พระอนุรุทธะถึงพระนิพพานณบริเวณใต้กอไผ่ใกล้หมู่บ้านเวลุคามแคว้นวัดชีค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระอนุรุทธะเอตทัคคะผู้เป็นเลิศในทางทิพยจักษุญาณหรือตาทิพย์เป็นยังไงกันบ้างคะกับ
กับเรื่องราวที่เรารวบรวมมาเล่าให้ฟังกันหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เทพด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ